สวัสดีค่ะพวกเราลาวาไอที ครับผมไม่ค่อยจะพร้อมกันเท่าไหร่นะฮะโอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กับเจ้าอะไรเอ่ยเจ้าสึนามิ MKS 68คะแนนนี่เลยครับไฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นคีย์บอร์ดใช่เป็นคีย์บอร์ดเกมมิ่งนะครับก็จะมี3สวิตช์นะฮะให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือกซื้อกันได้เลยนะครับใครชอบแบบไหนอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงกันนะครับเหมาะกับสไตล์คนชอบแบบไหนนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับผมเรามาพูดถึงเรื่องแพคเกจจิ้งก่อนโอเคเราพูดถึงเรื่องแพคเกจจิ้งก่อนนะฮะคือเจ้าตัวสึนามินะครับ MKS 68นะครับก็จะมีอยู่2สีนะครับก็คือสีขาวแล้วก็สีดำนั่นเองค่ะใช่ฮะก็ผมว่านะมีทางเลือกให้แบบว่าทั้งผู้ชายและผู้หญิงเนาะคือเราสามารถแบบใช้ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะครับสำหรับผู้หญิงที่ชอบเล่นเกมหรือเอาไปตกแต่งหน้าคอมเนาะว่าแบบว่าอยากได้ไฟที่มันประมาณไหนนะครับก็อันนี้นะฮะต้องพูดก่อนว่าไฟเนี่ยปรับได้เยอะถึง18โหมดเยอะมากๆครับผม18โหมดมีให้เลือกเล่นกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับผมก็ด้วยความที่เป็นคีย์บอร์ดเกมมิ่งนะครับน้องฟอยมีอะไรจะพูดหน่อยไหมฮะก็คือน้องนะคะจะมีทั้ง3สวิตช์เลยมีทั้ง Red Blue แล้วก็ Brown เลยนะคะถ้าใครแบบไม่ชอบแบบสีอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถปิดโหมดไฟมันได้นะคะใช่ครับสามารถปิดได้18หรือ ขออภัยครับที่เมื่อกี้บอกไปนะก็คือปรับโหมดไฟได้19โหมดก็จะมีฟังก์ชันเยอะแยะต่างๆมากมายนะครับคีย์บอร์ดเนี่ยไม่ใช่คีย์บอร์ดไวเลสนะฮะก็จะเป็นคีย์บอร์ดแบบมีสายนะครับผมสายก็จะได้เป็น USB-C เนาะวันนี้เนี่ยเราจะมีในเรื่องของการทดสอบการกดปุ่มแต่ละสวิตช์ว่ามันต่างกันยังไงมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับก็วัสดุเนี่ยผมจากที่มองนะครับก็จะเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นพลาสติก PVC หรืออะไรสักอย่างนะครับผมก็ไม่แน่ใจในจุดนี้นะครับผมมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น RGB นะครับเป็นแสง RGB สวยๆแบบนี้เลยอันนี้คือตัวอย่างนะครับ3แบบนี้คือตัวอย่างนะครับก็จะสนุกสนานหน่อยเขาเรียกว่าชิลๆหน่อยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเล่นง่ายๆหน่อยอะไรเงี้ยครับของไฟเนาะใช่เดี๋ยวเราจะมีทดสอบเปลี่ยนไฟให้ดูนะครับแต่ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าเราก็มีกล้องตัวเดียวแล้วตั้งอยู่ประมาณตรงนี้นะครับก็ส่วนตัวฟอยเองเนี่ยฟอยเคยได้ลองพิมพ์หรือสัมผัสอะไรบ้างไหมครับเคยค่ะแต่ส่วนตัวฟอยนะคะแต่ชอบเป็นสวิตช์แบบบาวมากกว่ามันรู้สึกว่ามันนิ่มแล้วมันลองสัมผัสแล้วมันเหมือนว่ามันเบาอะค่ะมันเงียบใช่คือบาวสวิตช์คล่องตัวมากใช่คือบาวสวิตช์เนี่ยมันจะเบาที่สุดจาก3สวิตช์นี้นะฮะแต่บางคนก็บอกว่าเลดเบากว่านะแต่มันก็อยู่ที่คนด้วยอะค่ะว่าชอบแบบไหนแต่ส่วนตัวนะผมมองว่าบาวนี่คือเบาที่สุดแต่ก็เลดกับบาวเนี่ยผมคิดว่าเสียงใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้าเป็นบูเนี่ยเสียงมันจะแหลมๆเลยนะฮะก็เดี๋ยวเรามาบอกกันข้อมูลกันเล็กๆน้อยๆดีกว่าเพราะว่าเวลานี้ก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเอางี้ดีกว่านะครับก็จะมีสีขาวกับสีดำอย่างที่บอกไปนะครับในกล่องเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะน้องฟอยลองดูฮะนี่แกะออกมาดูข้างในเขามีถุงใช่มีห่อกันรอยมาแบบนี้เลยนะครับไว้กันรอยกันฝุ่นนะครับข้างในก็จะมีประมาณนี้ฮะแล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับผมขออนุญาตวางคีย์บอร์ดนิดนึงก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับมี QR code นะให้สแกนไปดูข้อมูลการใช้งานได้นะครับในแอปพลิเคชันหรือว่าในเว็บไซต์ของเขานะครับก็จะมีบอกหมดเลยว่า
ฟังก์ชันเนี่ยเราสามารถกดอะไรได้บ้างเราควบคุมอะไรตรงไหนได้บ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องฟังก์ชันนะฮะก็สามารถไปดูกันได้นะครับผมแล้วสายนะคะจะอยู่ตรงช่องกล่องตรงนี้ถ้าใครเปิดมาแล้วเอ๊ะสายอยู่ตรงไหนทำไมเขาไม่แถมมาให้อะไรอย่างนี้บางทีก็ใช่บาง แย่งกันพูดแล้วตอนนี้ก็บางทีก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะอยู่ตรงไหนนะเปิดมาไม่เจอมันเป็นไวเลสหรือเปล่าแต่ทำไมข้อมูลในเว็บไซต์บอกว่าเป็นแบบคีย์บอร์ดแบบมีสายนะครับก็คือสายเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยสายจะซ่อนอยู่นี้แบบสวยงามแบบเนียนกิ๊บเลยนะครับลูกค้าก็จะแบบถ่ายมาแบบแอดมินคะไม่ได้ให้สายมาหรือเปล่าสายอยู่ตรงไหนอะไรอย่างนี้สายจะซ่อนอยู่ข้างๆเลยจะให้มาแบบนี้เลยนะครับอยู่ด้านล่างนะฮะโอเคเดี๋ยวสายเนี่ยไฟเนี่ยผมมีเสียบไปโชว์อยู่แล้วนะครับพอดีช่องเสียบปลั๊กเราเนี่ยไม่พอแล้วนะฮะโอเคผ่านจากคู่มือไปปุ๊บนะครับเราดูรอบๆขอย้อนดูนิดนึงฮะดูรอบๆกล่องเนี่ยก็จะมีบอกนะครับก็จะมีบอกด้านหลังนะฮะว่าจะเป็นบาร์สวิตช์เป็นเลสสวิตช์เป็นบูสวิตช์อะไรอย่างเงี้ยฮะจะมีบอกหมดเลยนะครับอย่างชัดเจนนะฮะก็ผมคิดว่าก็บอกในประมาณหนึ่งนะฮะเป็นโมเดลอะไรเป็นพาเนลอะไรพาเนลคัลเลอร์เป็นอะไรพวกนี้ฮะบอดี้เฟรมเป็นอะไรโอเคผมเห็นแล้วผมรู้ว่าเป็นพลาสติก ABS นะครับก็เป็นพัสดุพลาสติกของ ABS นะฮะก็แข็งแรงทนทานนะครับหล่นแตกยากนะครับแต่ก็อย่าไปทำหล่นกันเลยนะครับมันก็จะเข็มยากนะคะใช่ครับทำตกหล่นก็พวกคีย์แคปไทป์เนี่ยก็จะบอกไว้หมดเลยนะครับพวกคีย์แคปคัลเลอร์เนี่ยก็จะบอกไว้ในข้อมูลหลังกล่องส่วนใหญ่แล้วนะครับลูกค้าสามารถหาข้อมูลได้จากหลังกล่องง่ายๆเลยนะครับก็จะมีบอกหมดแล้วนะฮะแต่วันนี้เผื่อบางท่านนะฮะขี้เกียจมาดูข้อมูลอยากมานั่งฟังอะไรอย่างนี้เราจัดให้ได้นะครับผมยาวๆกันไปเลยนะครับครึ่งชั่วโมงนี้นะครับเราจะแบบว่าไม่ตัดไม่คัดไม่อะไรเลยยาวๆไปเลยยาวๆไปเลยนะครับและถ้าเพื่อนๆที่ซื้อไปแล้วนะคะอย่าทิ้งกล่องเลยนะคะเก็บกล่องเอาไว้เพื่อเผื่อแบบชาร์จไปเสียบไปแล้วมันไม่เข้าสายรวมช่องใช้งานไม่ได้พิมพ์แล้วมันค้างหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็สามารถเคลมได้นะคะใช่ครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาในระบบเนาะที่เราไม่ได้เกิดจากตัวลูกค้าเองไม่ว่าจะเป็นการตกหล่นการตกกระแทกการแตกการหักอะไรเงี้ยใช่ก็ทางนี้ก็อาจจะต้องคุยกันรายละเอียดเรื่องประกันกันนิดนึงนะครับประกันนี่กี่ปีนะน้องพลอยประกันเนี่ยผมประกัน2 ปีนะครับนะจากเกมเมอร์แลบค่ะน้องพลอยเมื่อกี้สกิลผมก็ไม่รู้ว่าประกันมันก็บอกแล้วให้ทำกันบ้านได้หามานะครับดีนะผมจำได้ประกัน2 ปีนะคะ2 หรือ 32ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดนี่ผมต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะเป็น3ก็ได้ผมยังไม่แน่ใจแต่จากที่ผมจำได้นะ2 ปีแน่นอนหรือเปล่า2 ปีนะคะถ้าเกิดว่าเป็น3 ปีถ้าเกิดมันไม่ต่ำกว่า2 ปีแน่นอนฮะอย่างนั้นลูกค้าใช้ได้แบบสบายใจเลยนะครับถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับในเรื่องข้อมูลตรงนี้ผมว่าอาจจะจำมาได้คร่าวๆนะฮะเดี๋ยวฝากน้องพลอยรีเสิร์ชเลยว่าเท่าไหร่กี่ปีนะฮะ MK ครับดูกี่ปี2 ปีเป็นไงแล้วโอเค2 ปีโถ่น้องพลอยแค่2 ปีก็จำไม่ได้นะฮะยาวโอเคเมื่อกี้เราข้ามไปนานมากแล้วนะครับเราก็จะกลับมาตรงจุดนี้กันคือเจ้าตัวนี้นะครับก็จะห่อมาแบบอย่างนี้เลยเป็นการกระแทกไม่ใช่การกระแทกเป็นการลอยนิ้วมือการฝุ่นกันอะไรพวกนี้ฮะได้การมาอย่างสวยงามนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บนิดนึงปึ๊บนี่ฮะยังไม่มีสายเสียบมาไว้อย่างคีย์บอร์ดทั่วไปนะครับส่วนใหญ่คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดสมัยนี้เขาก็เป็นแบบนี้กันหมดแล้วเนาะเป็นแบบว่า ถอดออกได้ถอดสายออกได้ที่ไม่ได้เชื่อมอยู่กับเจ้าตัวนี้ตลอดเวลานะครับต้องบอกก่อนนะฮะว่าไม่ใช่ไวเลสนะครับไม่มีแบตนะฮะคือถ้าเกิดว่าดึงออกปุ๊บก็คือดับนะฮะใช้งานไม่ได้นะครับก็ต้องเสียบไว้ตลอดเวลานะครับเป็นแบบมีสายเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับก็จะมีขนาดเท่าไหร่ฮะ 70% ใช่ไหมใช่ค่ะต้องดูโพยฮะตอนนี้ ก็จะเป็นขนาด 70% นะครับไม่ได้มีเป็นเขาเรียกว่าเป็นแท็บ number นะครับมาให้นะฮะก็จะแต่มันก็เล็กกระทัดรัดมากเลยนะคะพกพาสะดวกมากผมว่าเหมาะกับคนที่ชอบลูกค้าที่ชอบแบบว่าอย่างไงนะแบบว่ามินิมอลชอบความมินิมอลชอบความลงตัวหรือว่าเรามีคอมแล้วก็อยากที่อยากที่จะจัดห้องนะครับจัดห้องจัดอะไรให้มันแบบคุมโทนห้องอะไรพวกนี้มันก็สวยงามมากมันดูนี่ดูฮะโชว์ให้ดูฮะสีขาวใช่ก็จะดูแบบว่าเขาเรียกว่ามันมินิมอลนะมันมองสีขาวยิ่งมินิมอลใหญ่เลยเนี่ยใช่ครับมองดูแล้วสะอาดตาสะอาดแล้วก็ดูเรียบง่ายนะครับสามารถจัดคอมได้จัดห้องคอมหรือจัดห้องที่บ้านที่มีอยู่หน้าโต๊ะคอมได้อย่างเรียบหรูและลงตัวมันดูผมว่าอยากที่จะจัดห้องแบบมินิมอลแล้วก็ทำให้มันดูน่าอยู่น่าเล่นนะฮะอยากลุกไปเล่นคอมทุกวันเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็10 กว่านาทีแล้วเนาะและด้านหลังนะคะสามารถปรับได้นี่มีขาปรับได้นะครับเอางั้นจะหักโป๊ะเรียบร้อยเลยนะฮะเนี่ยก็จะปรับได้นะฮะเอาไว้วางให้มันแบบงุ้มเข้าหาตัวเราหน่อยงุ้มเลยภาษาบ้านเหมือนกันแล้วมันก็เหมือนมันมีเหมือนเปียงกันลื่นด้วยนะใช่ไม่ให้มันแบบพอเหมือนกำลังแบบกำลังใส่ไฟเลยพิมพ์มันเนี่ยโอ้โหกำลังแบบโกรธแฟนแบบแฟนหนีไปเที่ยวกลางคืนยังไงพิมพ์โหใส่ไฟจะเอายังไงจะกลับบ้านเมื่อไหร่จะเลิกไหมอะไรเงี้ยโอ้โหพิมพ์มันมือเลยฮะเราก็ไม่แบบเคลื่อนไม่เลื่อนไปไหนนะโอ้โหยึดอยู่กับโต๊ะเลยทีนี้หนึบจริงฮะก็คีย์แคปเนี่ยจะเป็นคีย์แคปแบบภาษาไทยนะครับแต่จะพวกไฟ LED อะไรพวกนี้ RGB อะไรพวกนี้จะทะลุแค่คีย์อังกฤษหรือเป็นคีย์แท็บที่อยู่ด้านบนนะฮะคือคีย์ไทยเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างนะครับเหมือนปั๊มและพิมพ์มาอีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นทั่วไปของคีย์บอร์ดเกมมิ่งฮะเขาเหมือนว่าเขาทำโรงงานมาจากเมืองนอกเนาะเมืองนอกเมืองนาเนาะก็ส่งมาเข้าที่ไทยแล้วให้ไทยมาปริ้นเป็นคีย์แคปไทยเพิ่มเข้าไปนะครับสกรีนทับไปเลยใช่แต่ก็ไม่เป็นปัญหานะก็จากที่ผมใช้ผมว่าแบบไอ้นี่อยู่นะกลางค่ำกลางคืนถ้าเกิดปิดไฟแล้วมันก็ไม่ค่อยเห็นนะอันนี้พูดตามตรงก็ไม่ค่อยเห็นภาษาไทยนะเพราะว่ามันแค่แบบแสง RGB ที่มันเด่นออกมาแล้วอ่ะมันเลยทำให้เราแบบมองไม่เห็นพวกคีย์แคปภาษาไทยที่อยู่ด้านล่างแต่มันก็ไม่เป็นปัญหานะผมว่าไม่เป็นปัญหามากเท่าไหร่สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสนะครับเรื่องนี้ตอนเปิดไฟล์เล่นอะไรเงี้ยผมว่าก็มองเห็นชัดเจนนะเป็นขาวชัดเจนเลยนะครับโอเคต่อมาผมขออย่างที่บอกไปเป็นการเชื่อมต่อแบบสายนะครับเป็นจากจุดนี้นะครับก็จะเป็น Type C นะครับแล้วก็ไปเสียบในโน้ตบุ๊กเพื่อนๆในคอมพิวเตอร์ PC ของเพื่อนๆนะครับก็เขาเรียกว่าไงนะเป็น Type C เขาเอางี้ดีกว่าเป็นเป็น USB A นะครับ to Type C นะครับก็จะประมาณนี้นะครับโอเคต่อมาจะเป็นอะไรดีนะฮะรุ่นนี้ก็จะรองรับที่ Windows 7 8 แล้วก็ 10มี Android ด้วยนะคะมี Android ด้วยนะครับ macOS นี่รับไหมฮะ macOS ไม่รับค่ะเพราะว่า macOS นี่แนะนำเป็นพวก Bluetooth ดีกว่าใช่ครับ
แต่จริงๆก็ แต่ เสียดาย ถ้ เนาะเสียดายที่ Mac OS ใช้ไม่ได้ส่วนใหญ่คนที่ใช้ Mac อะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะชอบความเรียบ กระทัดรัดเนาะ ใช่เล็กกระทัดรัดแล้วเรียบดูแบบสบายตานะครับก็ความเขาเรียกว่าวัสดุอย่างที่ผมบอกไปมันก็เป็นพลาสติก ABS แหละเนาะแข็งแรงทนทานแน่นอนนะตกเนี่ยก็แตกยากแต่ก็ไม่อยากให้มันตกนะฮะก็อยากให้รักษาอายุการใช้งานของน้องไปเรื่อยๆเนาะก็ระมัดระวังนะครับในเรื่องของการใช้งานนิดนึงนะครับผมหรือว่าทะเลาะกับแฟนมาหรือว่าเล่นเกมแล้วโมโห มากหัวร้อ ทุ่ม น อย่างเงี้ย ไม่ได้นะ ใช้ความรุนแรงไม่ได้เราต้องใช้สตินะครับผมสอน เราจะใช้ความรุนแรงแบบน้องพลอยไม่ได้นะครับผมไม่ใช่ มึงมีปุ๊บเพี้ยงของเลยก็ไม่ได้ ไม่ได้นะครับอย่าเอาน้องพลอยเป็นตัวอย่างเนาะ เราเป็นผู้หญิงเรา โอเค รักษาขออยู่เลย ก็อย่างที่บอกไปนะครับสวิตช์เนี่ยก็จะมีอยู่3สวิตช์นะครับจะเป็นบูสวิตช์เลสสวิตช์และก็บาวสวิตช์นะครับที่ผมชอบที่สุดเลยคือบูสวิตช์นะเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมากดให้ฟังดูผมชอบเสียงดังๆครับเริ่มจากที่ไม่นายชอบเลยก็ได้เอาเลยเหรอเริ่มเลย เฮ้ย เอางี้ก่อนดีกว่าคือเอางี้สำหรับสายคัสตอมนะผมมองว่าเราพูดกันถึงเรื่องสายคัสตอมก่อนเนาะผมมองว่าคีย์แคปเจ้าตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะตื้นมันเป็นคีย์แคปที่ตื้นนะครับน้องพลอยบางทีเราเรียกสลับชื่ออะไรเงี้ยมันติดปากนะตื้นเหรอมันไม่ตื้นนะมันเป็นคีย์แคปที่ตื้นอ่ะหรือว่ามีอะไรให้มาลองไหมไม่ได้นะผมว่ามันไม่แนะนำให้เอาไป DIY หรือ Custom นะครับเพราะว่าเป็นแบบนี้ผมว่ามันก็ดีอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเปลี่ยนคีย์แคปก็ไม่ได้หรอเปลี่ยนคีย์แคปผมไม่นะผมว่าไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจากที่ดูแล้วมันค่อนข้างที่จะตื้นมันไม่ได้มีหลุมผมจะเทียบกับตัวไหนก็ผมเอาเป็นว่าผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตื้นนะครับก็เปลี่ยนไม่ได้เนาะแล้วสวิตช์ก็เปลี่ยนไม่ได้นะใช่ครับแล้วเรื่องของสายคัสตอมเนี่ยไม่มีเห็นไหมฮะว่าไม่มีน็อตนะฮะไม่มีน็อตให้ออกมาถอดเปลี่ยนเพื่อทำการแก้ไขหรือคัสตอม DIY ก็คีย์บอร์ดนี้ได้ให้น้องเป็นน้องดีกว่าอย่างนี้ก็น่ารักอยู่แล้วอ่ะใช่นี่แหละฮะผมว่าแบบนี้ดีสุดแล้วที่เอามาอย่าเปลี่ยนอะไรเลยเดี๋ยวประกันขาดนะคะใช่ครับผมก็ในพูดถึงเรื่องการมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะไฟ LED นะครับผมเดี๋ยวผมขอดูก่อนความยาวสายความยาวสายของเจ้าตัวนี้นะฮะก็อยู่ที่ก็ยาวอยู่นะใช่ผม 1.5 เมตรไปเลยใช่ครับผมหรือ150เซนติเมตรนั่นเองนะครับแต่มันก็ทั่วไปอยู่แล้วป่ะใช่ทั่วไปนะ1.5 มันก็สายก็ประมาณนี้ใช่ไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปนะครับสามารถใช้ได้แบบสบายๆเลยนะครับผมต้องดูโพลนิดนึงนะดูโพลนะอันนี้ไม่ใช่แอบมองน้องปอยหรืออะไรนะแต่ผมดูโพยอย่างนี้นะดูโพยนะใช่ดูโพยนะแอบมองโอ้ยไปคนเอ้ยแล้วคนสวยก็เห็นว่าแอบมองเดี๋ยวก็มองมองอะไรฉันมองโพยจ้าโอเคค่ะก็อย่างที่บอกไปนะครับเป็นUSB 2.0 นะครับ to Type C นะครับก็เขาเรียกว่าอย่างที่บอกเนาะขนาดประมาณเท่าไหร่เอ่ยนี่ขนาดนี้ขนาดเจ้าตัวนี้นะฮะบางคนเนี่ยอาจจะอยากได้ข้อมูลแบบว่าขนาดเป๊ะๆนะครับว่าจะไปวางพอดีกับแผ่นรองเมาส์ไหมโต๊ะคอมไหมอะไรอย่างงี้สอบถามเข้ามาก็ขนาดเท่าไหร่คะขนาด311.5 นะครับคูณ101นะครับหรือเทียบเท่าอยู่ที่1เขาเรียกว่า
1 คูณ 27 เมตร ไม่ใช่เมตรมิลเรียกเป็นมิลนะฮะไม่ใช่เมตรนะฮะมิลลิเมตรนะครับผมใช่ครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ1.27 มิลลิเมตรนะฮะมันจะเล็กไปเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเรื่องหน่วยนะถ้าเกิดว่าให้อะไรผิดพลาดไปก็ อีกแล้ว ขออภัยด้วยนะครับ มิลลิเมตรค่ะ มิลลิเมตรเนาะ เมตรแต่เนี้ยมิลลิเมตร มิลลิเมตรเอาอย่างนี้ดีกว่า อะไรที่เป็นการลงทุนผมเอาหมดบายไม่ใช่จะเป็นทรง A ใช่ไหมอ่ะก็ผมคิดว่านะ ในเรื่องของขนาดเนี่ยถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจหรือแบบอยากที่จะสั่งซื้อนะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description นี้ได้นะครับผมจะไปเจอกับข้อมูลต่างๆมากมายนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัวซึนามิ MK 68นะครับดูมันอึดอัดมากอะไรอย่าง เหมือนแบบจะมาส่งต่อแต่ก็ก็จะรอให้พูดไงต่อเลยน้องปอยต่อเลยต่อไปที่ อะไรดีนะเนี่ยบอกแล้วให้ทำกันบ้านมาตั้งนานแล้วไม่ทำแต่ก็อยากฟังเสียงเลยฟังเสียงยังได้ว่าแบบบูหรือบาวหรือเลสวิกกันแน่ที่มันนิ่มที่สุดเดี๋ยวผมจะรีวิวฟีลลิ่งแล้วกันเนาะโอเคเอาไงบาวก่อนบูก่อนดีกว่าอันนี้เป็นตัวอันนี้เป็นแบบโชว์นะผมจะไม่เอาพวกนี้มากดเพราะผมก็ไม่อยากให้น้องเนี่ยเคลื่อนจนแบบว่าบางทีเดี๋ยวหลุดเฟรมอะไรบ้างเราจะมีตัวมาเรียงด้วยกัน3ตัวอันนี้ตอนนี้จะเป็นบูสวิฟค่ะก็ขออภัยนะครับบางทีน้องมือใหม่นะฮะกับเรื่องพวกนี้นะครับผมไม่ใช่แต่ถ้าอย่างอื่นนี่มือเก่าแล้วนะครับเก่าแล้วเรามือเก่าเนาะใช่หมายถึงเรื่องการดื่มกันอะไรพวกนี้ใช่ดื่มอะไรน้ำเก๊กฮวยนะครับดื่มน้ำเก๊กฮวยนะครับโอเคมาเราจะเริ่มกันที่บราวน์สวิชก่อนเนาะนี่ตัวนี้คือบราวน์สวิชนะฮะก็คือตัวนี้นะครับตัวที่โชว์อยู่นี่นะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงอาจจะมีเสียงถอดไมค์ฟึดฟัดนิดนึงเปรียบเทียบกันไปเลยว่าเลสหรือว่าบาวกันแน่เดี๋ยวน้องฟอยนิดนึงนะครับฮัลโหล1 2 3ทดสอบใหม่นะฮะนี่นะครับผมตั้งไว้เลยนี่มันจะแจ้งก่อนโอเคอันนี้คือเสียงของเจ้าอันนี้อันนี้สงสัยต้องเปลี่ยนลิ้นใหม่ละปั่นลิ้นแล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยเหรอเปลี่ยนลิ้นแล้วเปลี่ยนใหม่นะโอเคนี่ก็จะเป็นเสียงของเจ้าสึนามิ MIS 68 บาวสวิสของตัวเองก็มี ASMR นะครับแล้วเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ฟังเสียงกันไปก่อนนะมันก็ยังไม่มีเสียงนะโอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมมันลึกนะใช่มันฟีลลิ่งการกดของบาร์สวิตเนี่ยผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าค่อนข้างที่จะมีความแน่นนะครับแต่ไม่ได้แน่นมากจนรู้สึกว่ามันกดยากมันกดลำบากนะครับก็จะเป็นฟีลลิ่งที่ผมคิดว่ามันก็โอเคนะสำหรับคนที่ชอบแบบความเงียบไม่ได้ชอบว่าความเงียบมากแต่ว่ายังพอมีเสียงนะครับให้แบบเราได้พิมพ์เราอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ในเรื่องของสวิตช์เนี่ยสวิตช์คือเขาทำมาดีนะฮะไม่ได้แข็งไปแล้วก็ฟีลลิ่งในการกดเนี่ยก็เป็น mechanical keyboard ด้วยความว่าเป็น mechanical keyboard ก็ทำให้เรารู้สึกได้ว่ามันกดสนุกเวลาเล่นหรือว่าเวลาเล่นเกมนี้มันดูกดสนุกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า
บาวสวิตตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของเลสสวิตนะครับ ผมจะ วัดกันไปเลย เรียงลำดับความดังเบานะครับ อันนี้คือเลสสวิตนะฮะจะดังมาจากเจ้าบูไม่ใช่บูบราวสวิตนะฮะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกัน ผมว่าโอเค ผมถามความรู้สึกผมนะความรู้สึกผมเองเนี่ยน้องพลอยคิดว่าไง แต่พอยว่าตอนแรกก็ว่าบาวมันดีกว่านะ แต่พอมาเลสมันก็ ใช่ มันก็รู้สึกเหมือน ผมว่าเลสเนี่ยมีความเดสวิตเนี่ยมีความดังมากกว่าเจ้าตัวบราวน์สวิตมันจะมีเสียงแหลมๆขึ้นมานิดนึงนะครับเพิ่มออกมาแล้วก็การกดฟีลลิ่งการกดผมต้องบอกว่าเหมือนกันเลยด้วยความว่าเป็นแบบเป็นแมคคานิคอลคีย์บอร์ดฟีลการกดก็จะประมาณเดียวกันเลยฮะหรืออาจจะมีข้อแตกต่างนิดหน่อยซึ่งผมเองก็ยังไม่รู้ว่าแตกต่างตรงไหนนะจากฟีลลิ่งการกดเนี่ยผมคิดว่าเหมือนกันเลย แต่ต้องซื้อไปสัมผัสเองนะ ใช่ต้องลอง เพราะมันจะได้แบบว่ามันแตกต่างจริงๆ ใช่แต่พอฟังเสียงแล้วมันว่ามันก็คล้ายๆกัน มันจะมีเสียงที่คล้ายๆกันแต่มันก็จะมีเสียงแหลมๆที่เจ้าเดสวิตเนี่ยเพิ่มมาจากเจ้าบราวสวิตนะฮะเดี๋ยวก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นบูสวิตนะครับสำหรับสายเล่นเกมเนาะคนที่ชอบเล่นเกมแบบมันๆนะฮะเอางี้ฮะเมื่อกี้อาจจะมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับบางทีแบตกล้องเราเนี่ยหมดนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องแก้ไขนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะบางทีอาจจะเห็นแบบตุ๊บพวกเราโดดไปโดดมานะฮะก็ตกใจเหมือนแบบไหนบอกว่าจะแบบยาวๆไปเลยล่ะแล้วทำไมมาโผล่อย่างนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะต้องขออภัยจริงๆครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาเมื่อกี้เราไปถึงบูสวิตกันแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมากดให้ได้ลองฟังกันนะครับว่าจะเป็นประมาณไหนนะปึ๊บแทย่างบูสวิตนะครับลุยเมาส์สินะคะลงอินเล็กเลยโอ้ลงยิงอินไม่ไหวเรียบร้อยผมว่ามันน่ะผมคิดว่านะบูสวิตนี่คือสวิตที่ถูกใจผมสุดนะครับเล่นเกมได้มันมากเลยใช่ไหมใช่ครับคือเสียงก็จะมีความแหลมออกมาชัดเจนเลยชัดเจนกว่าเจ้าเลสกับเจ้าบราวน์สวิตอีกนะฮะก็คือก็อย่างว่าเสียงมันแหลมออกมาใช่บูสวิตนี่คือขวัญใจเกมเมอร์หลายๆคนนะครับที่ชอบเสียงดังมันจะเป็นฟีลลิ่งเพิ่มฟีลลิ่งในการเล่นเกมเพิ่มฟีลลิ่งในการพิมพ์นี่นั่นมันทำให้รู้สึกว่ามันทำให้รู้สึกว่าไม่รู้เมื่อกี้ได้ยินเสียงผมป่ะนะมันจะทำให้รู้สึกว่ามันเล่นสนุกแล้วเพลิดเพลินไปกับการเล่นเกมนะครับทั้งที่หน้าตาของน้องเนี่ยน่ารักขนาดนี้นะฮะแหมเดี๋ยวผมขอนี่ไมค์นิดนึงนะฮะอาจจะมีเสียงกึบกับหน่อยโอเคก็เราจะมาว่าสรุปกันเลยที่ก่อนนะครับคือเจ้า Tsunami MR
MR อะไรอ่ะ เริ่มใหม่อ่ะ1 2 3สึนามินะครับเจ้าสึนามิ MKS นะครับ68นะครับก็มีทั้งหมด2 สีค่ะ 2 สีดนะครับ ำแล้วก็สีขาว ใช่ฮะมีอยู่ทั้งหมด2 สีด้วยกันนะครับก็ปรับโหมดไฟเนี่ยได้กี่แบบครับ ปรับลงไปได้19เลยค่ะ 19 แบบ 19 แบบ เกือบ 19แบบ ไม่ทันที่ส่งให้ใช้ 19แบบ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆมากมายนะครับให้เราไปลองดูในคู่มือเนาะแต่ฟังก์ชันที่ผมจะมาโชว์ในวันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของเจ้าในเรื่องของสีเนาะปรับสี19 โหมดนะครับก็คร่าวๆแล้วกันนะครับก็อาจจะไม่ได้ครบทุกโหมดโอเคเดี๋ยวมานี่ปึ๊บเรากดฟังก์ชันแล้วเราก็กดนะฮะเพื่อเปลี่ยนโหมดไฟได้นะครับนี่โหเยอะมากนะ19 โหมดเลือกไม่ถูกอ่ะใช่สามารถเอาไปเลือกได้เลยส่วนอันนี้นะครับแป๊บนึง อันนี้เห็นดับมืดๆไปไม่ใช่เลยนะฮะถ้าลองกดไปปุ๊บเหมือนเอาเหมือนแบบจุ่มคลื่นอ่ะเหมือนกระโดดลงน้ำแล้วน้ำบุ้มอะไรเงี้ยมันจะประมาณนี้เลยไม่เฟี้ยวผมว่าเฟี้ยวนะฮะเฟี้ยวกว่าทรงผมนี่ เฟี้ยวกว่าทรงผมของผมก็เจ้าตัวนี้แหละฮะโอเคอะไรก็จะประมาณนี้นะครับก็มีอย่างที่ว่าไปมี2 สีเนาะขาวกับดำนะครับผมสวิตช์เนี่ยมี3 สวิตช์คือสวิตช์อะไรบ้างครับน้องฟลอยมีเลสสวิตบูสวิตแล้วก็บาวสวิตค่ะมีเลสสวิตมีบาวสวิตแล้วก็มีบูสวิตนะครับก็ใน2 สีนี้นะครับสีขาวสีดำมีเหมือนกันหมดเลยนะครับทุกสวิตนะครับไม่คละสีนะฮะก็สีขาวก็จะมีครบ3 สวิตช์เหมือนกันสีดำก็จะมีครบทั้ง3 สวิตช์เหมือนกันนะครับสามารถนำไปเลือกใช้พิจารณาในการเลือกซื้อเลือกหาก็ได้นะครับเหมือนตลาดนัดเลยนะเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยโอเคต่อมานะครับก็อย่างความยาวสายเราก็บอกไปแล้วนะว่า150 เซนติเมตรหรือ 1.5 เมตรนั่นเองนะครับ1 เมตรครึ่งนั่นแหละครับนะก็จะประมาณนี้เนาะข้อมูลสำหรับเอาเป็นว่าสำหรับลูกค้าที่สนใจเนาะอยากที่จะทราบรายละเอียดกับตัวสินค้าเพิ่มเติมนะครับที่ลงลึกหรือลงดีเทลมากกว่านี้บางทีผมอาจจะข้ามอะไรไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะฮะก็ขออภัยจริงๆนะครับส่วนในเรื่องจะไปหาข้อมูลดูต่อได้ที่ไหนอะไรยังไงก็เรามีลิงก์ใต้ description นะครับเป็นช่องทางการสั่งซื้อของพวกเราใช่ในใต้ description นี้เลยนะครับผมก็จะมีทั้งเขาเรียกว่า อะไรมีทั้งก็จะมีช่องทางการซื้อขายนะครับผมสำหรับท่านลูกค้าที่สนใจอยากที่จะสั่งซื้อนะครับก็จะอยู่ลิงก์จะอยู่ใต้ description นะครับก็ในลิงก์ก็จะมีบอกข้อมูลนะครับบอกข้อมูลของเจ้าตัว MKS นะครับ68เจ้าตัวนี้นะครับอย่างครบถ้วนเลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดก็ไปอ่านไปลองหาดูข้อมูลได้แล้วก็ลองพิจารณาว่าเราจะสามารถไม่สิลองไปพิจารณาดูใช่ว่าแบบไหนสวิตช์แบบไหนสีแบบไหนเหมาะกับเรานะครับก็ลองไปหาข้อมูลใช่เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะจ๊ะมากันแล้วนะจ๊ะมากันแล้วในทางด้านคีย์บอร์ดเกมมิ่งซึนามิพอเหอะขายของไปเลยขายของไปเลยโอเคก็อย่างที่บอกไปนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ใต้ลิงก์ description คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไนท์ลาวาไอทีครับผมฟอยลาวาไอทีค่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับมาซื้อกันเยอะๆนะมาซื้อกันเยอะๆเลยมาเล่นที่มาที่ยิงหลบเฮ้ยหลบ